กลายเป็นว่า GDP นะครับตลอดทั้งปีที่สภาพัฒน์มองไว้นะครับว่าก่อนหน้านี้บอกว่าน่าจะโตได้ประมาณสัก 2.2 หรือ 3.2 นะต่อปีหลายคนโอ้โหสภาพัฒน์กักมากเลยอ่ะนะคนอื่นเขาชี้เปรี้ยงลงไปเลยเช่นธนาคารในประเทศไทยบอกว่าปีนี้ GDP ไทยจะโตได้ 2.6 นะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกเลยบอกจะโตได้ 2.4 แต่สภาพัฒน์อ่ะทำไมไม่เอาค่ากลางมานะครับก็ยังบอกว่าน่าจะโตลดลงนะโตลดลงจาก 2.2 ข้างล่างเนี่ยเหลือ 2 ข้างล่างข้างบนเนี่ยจาก 3.2 เนี่ยเหลือเพียงแค่ 3นะครับถามว่าปัจจัยอะไรยังไงสภาพัฒน์จึงได้มีการปรับลดตัวเลข GDP ทั้งปีนี้ลงนะครับเขาบอกว่าก็เกิดจากเรื่องของสงครามการค้าหรือการกีดกันทางการค้าที่มันรุนแรงเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ประเด็นทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับที่มีความเขาเรียกว่าอะไรนะครับที่มีความชุลมุนวุ่นวายแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันก็ไปดีกับบางประเทศนะยกตัวอย่างเช่นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมเข้าใจพิธาคงรายงานไปแล้วแหละนะครับการสนับสนุนสงครามการทำสงครามการสนับสนุนการสู้รบของสหรัฐอเมริกากับประเทศต่างๆเนี่ยมันทำให้ในปีนี้เนี่ยปี 2564เนี่ยครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีกฎหมายที่อนุญาตหรืออนุมัติให้กับรัฐบาลโจไบเดนเนี่ยนะครับใช้เงินในการทำสงครามเนี่ยโอ้โหสูงสุดเป็นประวัติการณ์แล้วก็มีบริษัทที่ทำธุรกิจทางด้านกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะครับได้ประโยชน์โภคผลตรงนี้ไปนะเพราะฉะนั้นเงินที่สภาของสหรัฐเนี่ยมีการอนุมัติออกมาว่ารัฐบาลไปช่วยเหลือยูเครนรัฐบาลไปช่วยเหลืออิสราเอลรัฐบาลไปช่วยเหลือไต้หวันนะครับแล้วก็บางประเทศในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเนี่ยนะครับมันไม่ได้ออกนอกประเทศเลยนะมันกลับเข้าไปสู่อุตสาหกรรมอาวุธของสหรัฐอเมริกาแล้วก็นะครับไปผลิตอาวุธเพื่อที่จะส่งไปให้ประเทศเหล่านี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของสหรัฐอเมริกาไปนะครับทีนี้กลับมาดูเรื่องของเรานะครับขอตัวเลขขอ CG เลยก็แล้วกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับไปดู CG นะครับรูปผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศไตรมาส 1ของปีนี้จะเห็นได้ว่าการบริโภคภาคเอกชนยังเป็นพระเอกนะครับบวกได้ 6.9 อันนี้นะครับแม้ว่าจะลดลงจากไตรมาสก่อนหน้าแต่ 6.9 นี่ก็ถือว่าสูงมากแล้วไปดูการบริโภคนะครับการอุปโภคภาครัฐบาลล่ะเป็นยังไงก็ไม่ดีนะครับติดลบไป 2.1 ถามว่าเหตุผลที่ติดลบเพราะอะไรอย่างที่เคยคุยไปบ่อยมากเนี่ยก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีเงินใช้จ่ายหรอกเพราะเงินที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะต้องไปใช้ในโครงการหรือว่านโยบายประชานิยมนะเพราะฉะนั้นรัฐจึงไม่มีเงินใช้จ่ายของตัวเองการลงทุนเอกชนเพิ่มขึ้น 4.6 เห็นไหมครับตัวเล็กๆสีเขียวบวก 4.6 แต่ของภาครัฐเนี่ยขอประทานโทษติดลบ 20.7%ติดลบ 20.7% สมัยผมทำข่าวเศรษฐกิจใหม่ๆเนี่ยเขาบอกว่านะครับการตั้งงบประมาณเนี่ยการลงทุนเนี่ยงบลงทุนเนี่ยจะต้องมีประมาณ 30% ของทุกปีแต่ตั้งแต่ทำข่าวมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับนะผมเปลี่ยนสีแล้วเนี่ยยังไม่เคยเห็นมีรัฐบาลชุดไหนที่สามารถที่จะตั้งงบประมาณนะครับในการลงทุนได้ถึง 30% เลยแต่ไม่ถึง 30% ไม่เป็นไรจะลงทุนนิดหน่อยก็ว่ากันไปปรากฏว่าไตรมาสแรกของปีนี้รัฐบาลชุดนี้เนี่ยการลงทุนภาครัฐเนี่ยนะครับติดลบ 27.7%นะทีนี้มาดูการส่งออกสินค้าอย่างที่บอกแล้วนะก็บอกว่าการค้าระหว่างประเทศหรือการส่งออกเนี่ยมันนะครับมีมูลค่ามากกว่า 70% ของ GDP ส่งออกไม่ได้ก็ไม่มีการผลิตไม่มีการจ้างงานก็ไม่มีสตุ้งสตางค์ปรากฏว่าไตรมาสแรกของปีนี้การส่งออกประเทศไทยติดลบไป 2%นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามการส่งออกนะครับบริการปริมาณการส่งออกบริการนะครับหรือว่าภาคการท่องเที่ยวภาคการเงินอะไรต่อมีอะไรพวกนี้นะครับเราบวกมา 24.8% อันนี้คือภาพรวมๆกลับมาดูในแต่ละสาขานะครับในภาคการเกษตรเนี่ยติดลบไป 3.5 ไอ้คำว่าติดลบ 3.5 หมายความว่าไงรายได้ของเกษตรกรเนี่ยนะครับมันติดลบไงนะครับมันติดลบนะก็คือภาคเกษตรติดลบเนี่ยรายได้เกษตรกรมันก็ต้องติดลบด้วยเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลบอกว่าราคายางนะครับจะไปแตะ100 บาทต่อกิโลกรัมมันไม่มีของจะขายนะครับแล้วก็บอกว่าสัญญาณตัวหนึ่งที่บอกชัดเจนได้เลยว่านะครับรายได้ของเกษตรกรเนี่ยครับของบ้านเราเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่มันไปดูจากนะครับเราสามารถดูได้จากยอดขายรถปิกอัพกับยอดขายรถมอเตอร์ไซค์ที่มันไม่เพิ่มขึ้นมันลดลงด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้มันค่อนข้างชัดเจนว่าภาคการเกษตรติดลบนะครับแล้วก็รายได้เกษตรกรติดลบไปด้วยส่งผลถึงกำลังซื้อครับภาคอุตสาหกรรมล่ะแน่นอนภาคอุตสาหกรรมส่งออกไม่ได้ถามว่าคุณจะผลิตอะไรนอกเหนือจากส่งออกไม่ได้แล้วไม่มีการผลิตแล้วเนี่ยนะครับประเทศไทยยังเจอสินค้าจีนที่เข้ามาทุ่มตลาดอีกนะครับแล้วก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเราก็คาดหวังว่า
นโยบายในการจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้านะครับสินค้าออนไลน์ที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยนะครับที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย0 ถึง 1,500 บาทเนี่ยเราไม่เก็บ VAT นะครับแล้วก็บอกโอ้ไม่ได้หรอกเราต้องสกัดกั้นสินค้าจีนไม่งั้นอุตสาหกรรมไทยล้มแน่ๆระเนระนาดนะครับแล้วก็เลยบอกว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยเราจะเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากสินค้านำเข้าจากต่างประเทศในทุกช่วงราคาก็คือตั้งแต่สลึงหนึ่งขึ้นไปจนถึง 1,500 บาทเราเก็บหมดเราไม่มียกเว้นแล้วนะครับปรากฏว่าก็ยังไม่ออกมาดังนั้นเนี่ยนะครับประเทศไทยก็คนไทยก็ยังสามารถที่จะซื้อสินค้าจีนในราคาถูกได้ต่อไปส่วนภาคอุตสาหกรรมก็จะต้องรอดูว่าไตรมาสที่2เนี่ยมันจะติดลบมากน้อยแค่ไหนการก่อสร้างเลยครับสาขาก่อสร้างทุกวันนี้บอกง่ายๆมากเลยนะครับเราขับรถไปเนี่ยถ้าเราเห็นเครนหมุนนั่นแสดงว่าการก่อสร้างเนี่ยนะครับมันกำลังดำเนินไปแต่ว่าณเวลานี้นะครับชัดเจนมากเลยว่าเราไปที่ไหนมีเครนไหมเครนก็แทบไม่มีให้เห็นนะครับแล้วมีให้เห็นเนี่ยมันก็ไม่หมุนเพราะฉะนั้นเนี่ยสาขาก่อสร้างติดลบไป 17.3% ไม่ต้องสงสัยครับไม่ต้องแปลกใจนะที่ทางศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ออกมาบอกว่านะครับยอดการโอนบ้านและที่อยู่อาศัยในปีนี้ที่มันปรับตัวลดลงเนี่ยครับสาขาก่อสร้างมันก็ไม่ไปไหนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับที่ยังดีอยู่นะครับก็คือสาขาที่พักแรมและบริการด้านอาหารอันนี้ก็คือเราหวังได้อย่างเดียวก็คือหวังจากธุรกิจท่องเที่ยวนะครับว่ามันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นทีนี้นะครับเอาละนะครับอันนี้ก็คร่าวๆยาวมากนะครับมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก่อนที่สุดท้ายดีกว่านะว่าปรากฏว่าการแถลงข่าวสภาพัฒน์วันนี้สร้างความผิดหวังให้หลายๆคนไอ้ผิดหวังที่ว่าก็คือว่าวันนี้เนี่ยก็คือเมื่อเช้าเนี่ยสภาพัฒน์ไม่ได้หยิบประเด็นนะครับเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับหรือว่างบประมาณไม่ผ่านสภาขึ้นมาเป็นปัจจัยที่บอกว่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยไตรมาสแรกเนี่ยมันไม่โตก็เพราะมันไม่จริงไงครับเพราะมันไม่จริงเพราะงบประมาณอาจจะมีส่วนอยู่บ้างแต่มันเล็กน้อยมากนะครับเพราะรัฐบาลเนี่ยนะครับชุดนี้เนี่ยมีการเบิกจ่ายงบประมาณของปี2566เนี่ยมาใช้จ่ายไปพลางก่อนแล้วขอ CG การเบิกจ่ายงบปี66ไปพลางก่อนเลยครับขึ้นมาให้ดูกันเลยนะครับแล้วก็การเบิกจ่ายไปพลางก่อนนั้นเนี่ยไอ้ตัวเลขที่เบิกจ่ายในช่วงตุลาคมนะครับถึงกุมภาพันธ์ของทุกปีเนี่ย3 ปีย้อนหลังเนี่ยนะครับมันใกล้เคียงกันมากมันใกล้เคียงกันมากเพราะฉะนั้นข้ออ้างที่บอกว่าโอ้ยเศรษฐกิจมันไปไม่ได้ไม่รู้จะบริหารยังไงนะครับเพราะงบประมาณมันไม่มีเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงมันไม่จริงมันเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยซี่การเมืองก็ออกมาบอกว่าซี่รัฐบาลออกมาบอกว่าปัญหาเศรษฐกิจไทยนะครับไปไหนไม่ได้ตั้งแต่รัฐบาลชุดที่เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยเพราะงบประมาณปี67เนี่ยมันยังไม่ผ่านสภารัฐบาลจึงไม่สามารถทำอะไรไปได้นะครับไม่สามารถทำอะไรได้แต่ตัวเลขบนหน้าจอแล้วก็การที่สภาพัฒน์ไม่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับว่างบประมาณไม่ใช่ปัญหาถ้าเช่นนั้นปัญหามันอยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้ทิ้งไว้เป็นคำถามอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้สำนักวิจัยต่างๆมีการปล่อยตัวเลขประมาณการอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของไตรมาสแรกปีนี้ตั้งแต่บ่ายแก่ๆเมื่อสุกที่แล้วทุกสำนักนะครับหยิบออกมาบอกว่าตัวเลขเนี่ยมันจะต่ำนะครับกว่า1.5%ทั้งหมดเลยเช่นศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยประเมินว่า GDP ไตรมาสแรกจะต่ำกว่า 1%ธนาคารกรุงไทยกับ KGI บอกว่าจะอยู่ที่0.9%เอเชียพลัสบอกว่าจะอยู่ที่0.7%และกรุงศรีเนี่ยก็ให้ไว้ที่0.5%นะครับตรงนี้หมายความว่าไงหมายความว่าตัวเลขที่เอกชนมองมันย่ำแย่กว่าที่สภาพัฒน์รายงานอย่างนั้นหรือนะครับตรงนี้ก็ต้องเป็นคำถามทิ้งไว้กับผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องตอบอีกทีนี้นะครับไหนๆก็ไหนๆเราจะนำอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยไปเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนดูบ้างว่าเป็นยังไงนะครับเปรียบเทียบแล้วเห็นแล้วอิจฉานะครับย้ำนะครับว่าเห็นแล้วอิจฉาเพราะทุกประเทศที่หยิบยกมาเนี่ยล้วนแต่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจในไตรมาสแรกปีนี้สูงกว่าประเทศไทยทั้งสิ้นเช่นฟิลิปปินส์โต 5.7 เวียดนามโต 5.6 อินโดนีเซียโต 5.1 มาเลเซียโต 3.9 สิงคโปร์แม้ว่าจะโตน้อยสุดก็ยังโตถึง 2.7 และประเทศไทยโต 1.5เห็นแล้วนะครับบอกว่าตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อ14 พฤษภาคมที่ผ่านมาเกือบทุกพรรคการเมืองบอกว่าปัญหาประเทศไทยก็คือรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยแม้แต่การเสียชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุ27นะครับเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังอุตส่าห์มีนักวิชาการบางคนออกมาบอกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่ต้องแก้รัฐธรรมนูญแล้วคุณถามว่าเกิดอะไรคำก็แก้รัฐธรรมนูญ2 คำก็แก้รัฐธรรมนูญคนไทยส่วนใหญ่กำลังจะอดตายนะครับเศรษฐกิจประเทศไทยกำลังจะอยู่ในเหวลึกขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยออกวิ่งกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วพวกคุณจะแก้ปัญหานี้ยังไง
นะครับนอกจากการแก้รัฐธรรมนูญนะครับอันนี้อาจทิ้งค้างกันไว้